เหตุการณ์ที่มนุษย์เราสามารถสัมผัสถึงสิ่งมีชีวิตจากดาวเคราะห์ดวงอื่นเป็นปรากฏการณ์ที่มีมาเนิ่นนานและเริ่มปรากฏให้เห็นบ่อยครั้งขึ้นในศตวรรษที่ 20บางคนมองว่าเรื่องราวเหล่านี้เป็นเพียงเรื่องหลอกลวงเพื่อเรียกร้องความสนใจหรือผลประโยชน์บางอย่างแต่สำหรับบางคนก็เชื่อว่าเป็นเรื่องจริงเคยมีมนุษย์โลกถูกเอเลี่ยนลักพาตัวไปด้วยเหตุผลบางประการไม่ว่าจะเป็นการทดลองแปลกๆไปจนถึงการบังคับให้มีเพศสัมพันธ์ต่างเผ่าพันธุ์ซึ่งทั้ง4เหตุการณ์ที่จะกล่าวถึงต่อไปนี้คือหนึ่งในเรื่องราวที่โด่งดังและน่าสนใจเกี่ยวกับกลุ่มคนที่กล่าวอ้างว่าเคยถูกมนุษย์ต่างดาวลักพาตัวไปแล้วมีชีวิตรอดกลับมาไปติดตามกันครับ 1. เบ็ตตี้และบาร์นี่ฮิลการรายงานครั้งแรกที่แพร่หลายไปทั่วเกี่ยวกับเหตุการณ์การถูกมนุษย์ต่างดาวลักพาตัวไปในสหรัฐอเมริกาเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 19 กันยายน ปี 1961 ในพื้นที่ชนบทของรัฐนิวแฮมป์เชียร์ผู้ที่ประสบเหตุคือเบ็ตตี้และบาร์นี่ฮิลสองสามีภรรยาขณะที่ขับรถกลับจากวันหยุดพักผ่อนในมอนทรีออลและน้ำตกไนแองการาช่วงเวลากลางคืนพร้อมกับสุนัขที่ชื่อเดลซี่ขณะที่บาร์นี่ขับรถเบ็ตตี้ก็สังเกตเห็นแสงบนท้องฟ้าที่ดูเหมือนดาวตกแต่ว่าเคลื่อนที่แบบผิดปกติเธอจึงบอกสามีให้หยุดรถที่จุดปิกนิกใกล้กับเขตทวินเมลเทนทั้งสองก้าวลงจากรถแล้วผลัดกันใช้กล้องส่องทางไกลสังเกตดูวัตถุประหลาดนั้นซึ่งสามารถมองเห็นได้ชัดเจนด้วยเหตุที่น้องสาวของเบ็ตตี้เคยอ้างว่าพบเห็นจานบินมาก่อนเบ็ตตี้จึงค่อนข้างมั่นใจว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าของเธอน่าจะเป็นจานบินเช่นเดียวกันแต่ว่าบาร์นี่ไม่เชื่ออย่างนั้นเขาคิดว่ามันอาจจะเป็นเครื่องบินพาณิชย์มากกว่าจนกระทั่งสิ่งนั้นเปลี่ยนทิศทางอย่างรวดเร็วและเคลื่อนตัวเข้าหาพวกเขาบาร์นี่จึงตระหนักว่าเครื่องบินไม่มีทางบินได้ในลักษณะนี้แน่นอนสองสามีภรรยารีบหันหลังกลับขึ้นรถและขับไล่ตามวัตถุนั้นไปขณะที่สิ่งนั้นก็ค่อยๆลดระดับความสูงลงมาและบินไปรอบๆบริเวณโดยเบ็ตตี้อ้างว่ายานลำนี้มีความยาวกว่า60ฟุตหรือ18เมตรและดูเหมือนว่าจะหมุนได้ทันใดนั้นยานก็แล่นเข้าหาทั้งสองพวกเขาจึงหยุดรถและบาร์นี่ก็ก้าวลงจากรถเมื่อยานเข้ามาใกล้จนสามารถมองเข้าไปด้านในผ่านหน้าต่างยานได้บาร์นี่ก็เห็นสิ่งมีชีวิตหนึ่งส่งข้อความมาว่าคุณอยู่ในที่ที่คุณอยู่และมองหาต่อไป Stay where you are and keep looking และนั่นก็เป็นสิ่งสุดท้ายที่เบ็ตตี้และบาร์นี่จำได้ในคืนนั้นเวลาผ่านไปทั้งสองก็รู้สึกตัวตื่นขึ้นมาพร้อมความรู้สึกไม่สบายใจและรู้ว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นแต่กลับจำสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้เมื่อเดินทางกลับถึงบ้านพวกเขาสังเกตเห็นว่านาฬิกาหยุดเดินรองเท้าที่บาร์นี่สวมมีรอยถลอกและชุดของเบ็ตตี้ก็ขาดตรงชายเสื้อและมีผงสีชมพูแปลกๆติดอยู่หลายวันต่อมาเบ็ตตี้ก็เริ่มฝันว่าเธอกับสามีถูกชายร่างเตี้ยผิวสีเทาสวมชุดสูทสีน้ำเงินและหมวกนักเรียนนายร้อยทหารพาพวกเขาเข้าไปในป่าภายหลังบาร์นี่และเบ็ตตี้เข้ารับการสะกดจิตเพื่อฟื้นความทรงจำในช่วงที่ขาดหายไปซึ่งบาร์นี่เล่าถึงตอนที่ตนเองถูกบอกให้หลับตาและตกอยู่ในสภาวะมึนงงเขาจำได้ว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นพึมพำด้วยภาษาแปลกๆและสื่อสารกับเขาผ่านกระแสจิตโดยบอกเขาว่าอย่ากลัวส่วนการสะกดจิตของเบ็ตตี้ก็เผยให้เห็นความทรงจำของเธอที่สอดคล้องกับความทรงจำของสามีแต่จะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่แตกต่างกันเช่นรูปร่างหน้าตาของผู้มาเยือนเทคโนโลยีบนยานอวกาศและลำดับเหตุการณ์นอกจากนี้ความทรงจำของเบ็ตตี้ก็แสดงแผนที่ดวงดาวที่อากาศยานลำนี้เดินทางจากมาซึ่งภายหลังสามารถระบุได้ว่าเป็นระบบดาวที่มีอยู่จริงและมีชื่อว่าซีตาเรติคูลี 2. อันโตนิโอ วิลลาสโบอาสในช่วงค่ำของวันที่ 16 ตุลาคม ปี 1957 ขณะที่อันโตนิโอ วิลลาสโบอาสชาวหนุ่มชาวบราซิลวัย 23 ปีกำลังทำงานในฟาร์มของครอบครัวก็ถูกมนุษย์ต่างดาวลักพาตัวไปโดยเขาบรรยายว่าเห็นอากาศยานรูปไข่ขนาดใหญ่ที่มีโดมมีไฟสีแดงหมุนได้อยู่ด้านบนจานบินลำดังกล่าวลงจอดบนขาตั้ง3ขาจากนั้นสิ่งมีชีวิตสูง5ฟุตหรือประมาณ150เซนติเมตรหลายร่างที่สวมชุดเอี้ยมสีเทาและหมวกลักษณะคล้ายกับหมวกกันน็อกทยอยลงมาจากยานอันโตนิโอพยายามหลบหนีด้วยรถแทรกเตอร์แต่เครื่องยนต์ก็ดับไปเสียดื้อเขาจึงพยายามวิ่งหนีต่อแต่ก็ถูกสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นจับได้ในที่สุดชายหนุ่มถูกพาตัวขึ้นไปบนยานแล้วพวกเอเลี่ยนก็ถอดหมวกกันน็อกออกเผยให้เห็นดวงตาสีฟ้าเล็กๆและวิธีการสื่อสารกันผ่านเสียงคำรามที่เหมือนกับสัตว์
อันโตนิโอก็ถูกเปลื้องผ้าเหลือเพียงร่างเปลือยเปล่าและทาเจลเคลือบตัวไว้จากนั้นก็ถูกพาเข้าไปในห้องครึ่งวงกลมขนาดใหญ่ผ่านประตูทางเข้าที่ประดับด้วยสัญลักษณ์สีแดงซึ่งเขาสามารถจำสัญลักษณ์เหล่านี้ได้อย่างชัดเจนภายในห้องดังกล่าวอันโตนิโอถูกสิ่งมีชีวิตต่างดาวเก็บตัวอย่างเลือดไปจากคางของเขาก่อนที่จะพาย้ายไปยังอีกห้องหนึ่งแล้วก็ทิ้งชายหนุ่มให้อยู่ตามลำพังเป็นเวลานานประมาณครึ่งชั่วโมงมีการปล่อยแก๊สเข้ามาภายในห้องทำให้อันโตนิโอรู้สึกคลื่นไส้เมื่ออาการคลื่นไส้ทุเลาลงประตูห้องก็เปิดออกร่างที่เดินเข้ามาก็คือมนุษย์ต่างดาวเพศหญิงร่างเปลือยเปล่าที่น่าจะเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกันอันโตนิโอเล่าว่าเธอมีเสน่ห์มากด้วยลักษณะใบหน้าที่มีคางแหลมตาโตเหมือนแมวผมของเธอเป็นสีบลอนด์อ่อนและมีขนบริเวณช่วงล่างเป็นสีแดงช่วงเวลานั้นชายหนุ่มรู้สึกถึงแรงดึงดูดอันแรงกล้าต่อหญิงสาวต่างดาวผู้นี้จากนั้นทั้งคู่ก็มีเพศสัมพันธ์กันซึ่งระหว่างนั้นแทนที่จะจูบกับเขาทางริมฝีปากเธอกลับจับที่คางของอันโตนิโอแทนหลังจากนั้นมนุษย์ต่างดาวหญิงก็ส่งยิ้มให้ลูบท้องของตัวเองแล้วชี้ขึ้นด้านบนก่อนจะจากไปจากนั้นอันโตนิโอก็ได้รับเสื้อผ้าคืนและพาเดินชมรอบๆยานก่อนจะถูกพาออกไปส่งเมื่อกลับถึงบ้านเขาก็พบว่าเวลาผ่านไป4ชั่วโมงแล้วและผลจากการตรวจสุขภาพหลังจากที่อันโตนิโอกล่าวอ้างถึงเหตุการณ์ที่เขาได้ประสบพบเจอแสดงให้เห็นว่าเขามีอาการเจ็บป่วยจากการได้รับกัมมันตภาพรังสีเล็กน้อย 3. คาวิน ปาร์เกอร์ ชาร์ลส์ ฮิกสันเมื่อวันที่11ตุลาคมปี1973คาวิน ปาร์เกอร์กับชาร์ลส์ ฮิกสันพากันไปตกปลาที่ริมฝั่งแม่น้ำปัสคากูล่าในรัฐมิสซิสซิปปีสหรัฐอเมริกาขณะนั้นปาร์เกอร์ก็ถูกรบกวนด้วยแสงสีฟ้าที่สะท้อนขึ้นมาจากผิวน้ำตอนแรกเขาคิดว่าเป็นแสงไฟจากรถตำรวจแต่เมื่อชายทั้งสองเงยหน้ามองขึ้นไปบนฟ้าก็เห็นอากาศยานที่มีลักษณะเหมือนลูกฟุตบอลขนาดใหญ่กำลังบินลงมาจากก้อนเมฆยานบินประหลาดลำนั้นไม่ได้ส่งเสียงรบกวนใดๆนอกจากเสียงดังฟู่ๆเมื่อยานลอยอยู่เหนือพวกเขาสิ่งมีชีวิต3ร่างก็ปรากฏตัวขึ้นพวกมันลอยอยู่กลางอากาศและกำลังเคลื่อนตัวมาทางปาร์เกอร์และฮิกสันปาร์เกอร์อธิบายว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้มีมือคล้ายก้ามปูหรือปากคีบและมีรอยตัดเป็นทางยาวที่ปากดูคล้ายกับหุ่นยนต์หนึ่งในร่างนั้นไม่มีคอและตัวสีเทาส่วนอีก2ร่างเหมือนจะมีรูปร่างที่เป็นผู้หญิงมากกว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นเอาสิ่งที่เป็นมือมาพันรอบคอของชายทั้งสองซึ่งทั้งคู่ก็ไม่ได้ขัดขืนปาร์เกอร์เล่าในภายหลังว่าตอนนั้นเขารู้สึกตัวชาแต่ก็ไม่ได้รู้สึกกลัวใดๆและตกอยู่ในสภาวะมึนงงจากนั้นพวกเขาก็ถูกนำตัวขึ้นไปบนยานอวกาศเพื่อไปทำการทดลองโดยฮิกสันเล่าถึงเครื่องจักรขนาดใหญ่ที่มีลักษณะคล้ายกับดวงตาเคลื่อนที่อยู่เหนือร่างกายของเขาขณะที่รอบตัวรายล้อมไปด้วยสิ่งมีชีวิตสูง5ฟุตหรือ150เซนติเมตรเวลาผ่านไปคนหาปลาทั้งสองก็พบว่าตัวเองกลับมาอยู่ริมฝั่งแม่น้ำราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นพวกเขาจึงรีบไปหาตำรวจและเล่าเรื่องที่พบเจอให้ตำรวจฟังซึ่งขณะนั้นตำรวจก็ไม่เชื่อสิ่งที่พวกเขาเล่าให้ฟังหลังจากสอบปากคำเสร็จสิ้นตำรวจจึงตั้งใจทิ้งปาร์เกอร์กับฮิกสันไว้ในห้องสอบสวนพร้อมกับซ่อนเครื่องบันทึกเสียงไว้ในห้องโดยหวังว่าจะได้ยินหลักฐานการสารภาพว่าเรื่องราวทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องโกหกหลอกลวงแต่ว่าบทสนทนาที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นไปตามที่ตำรวจหวังเนื่องจากมีเพียงคำพูดจากทั้งสองคนที่ตอกย้ำว่าเรื่องที่เล่าให้ตำรวจฟังคือเรื่องที่ประสบพบเจอมาจริงๆและไม่มีใครเชื่อผ่านไปหลาย10 ปีทั้งสองคนไม่ได้พูดถึงเหตุการณ์นี้อีกเลยจนกระทั่งฮิกสันเสียชีวิตลงในปี 2011 ปาร์เกอร์ก็เขียนหนังสือเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่พวกเขาถูกมนุษย์ต่างดาวลักพาตัวไปซึ่งตีพิมพ์เผยแพร่ในปี 2018 และหลังจากนั้นมาชาวบ้านคนอื่นๆที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวก็เริ่มออกมาบอกว่าพวกเขาก็เห็น UFO ในคืนนั้นด้วยเช่นกัน 4. ทราวิส วอลตันทราวิส วอลตันเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้ชาวอเมริกันเขาหายตัวไปในวันที่ 5 พฤศจิกายน ปี 1975 ขณะที่ทำงานอยู่ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติอาปาเช่ ชิดคลิฟในรัฐแอริโซนาโดยในช่วงที่เกิดเหตุการณ์ วอลตันกับเพื่อนร่วมงาน 6 คนกำลังโดยสารรถบรรทุกไปด้วยกันทันใดนั้นพวกเขาก็พบเห็นวัตถุรูปร่างคล้ายกับจานลอยอยู่เหนือพวกเขาห่างออกไปประมาณ 34 เมตร วอลตันจึงลงจากรถและไปตรวจสอบความผิดปกติจู่ๆลำแสงนั้นก็พุ่งออกมาจากยานบินและทำให้วอลตันหมดสติไปเหล่าเพื่อนร่วมงานจึงรีบขับรถหนีด้วยความหวาดกลัวหลังจากนั้นวอลตันอ้างว่าเขาตื่นขึ้นมาในห้องที่มีลักษณะคล้ายกับโรงพยาบาลและมีสิ่งมีชีวิตหัวโล้นร่างเตี้ย3ร่างกำลังเฝ้าสังเกตการณ์เขาอยู่ชายหนุ่มพยายามต่อสู้กับพวกนั้นแต่สุดท้ายก็ถูกจับตัวได้ในที่สุดก่อนจะถูกนำเอาหน้ากากพลาสติกใสมาใส่เพื่อปิดบังหน้าของเขาไว้และหมดสติไปอีกครั้ง
แต่คราวนี้หลังจากรู้สึกตัวขึ้นมาเขาก็พบว่าตนเองนั้นกำลังเดินทางไปตามทางหลวงพลางเหลือบมองอากาศยานที่กำลังลอยหายไปบนท้องฟ้าก่อนจะพบว่าเวลาผ่านไปแล้ว5 วันภายหลังในปี 1978 วอลตันได้เขียนหนังสือ The Walton Experience เกี่ยวกับรายละเอียดเหตุการณ์ที่เขาเจอซึ่งต่อมาก็มีการนำไปดัดแปลงเป็นภาพยนตร์เรื่อง Flyer in the Sky ในปี 1993 ซึ่งได้รับเสียงวิจารณ์ไปในทางที่ดีและยังเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ยอดนิยมเกี่ยวกับการถูกเอเลี่ยนลักพาตัวและนอกจากนี้วอลตันยังได้รับเชิญให้ไปปรากฏตัวที่งานประชุม UFO และในบางครั้งก็เป็นเจ้าภาพจัดการประชุม UFO ในรัฐแอริโซนาเองอีกด้วย